วัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆนะคะแต่งหน้าเค้กเป็นรูปสุนัขกันนะคะน่ารักกันเลยนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ